ในวันที่ฝนตกพรำเจ้าเหมียวอ้วนทองหยิบแมวลายส้มผู้ชื่นชอบความสงบของสวนหลังบ้านเดินเล่นพร้อมเสียงฝนกระทบใบไม้มันเพลินกับการดมกลิ่นดินหอมชื้นจนกระทั่งได้ยินเสียงอบอบที่ดังลั่นเหมือนคนร้องตะโกนมันหยุดเดินหูตั้งและมองไปรอบๆด้วยความสงสัย ทองหยิบกระโดดผ่านพงหญ้าสูงเพื่อหาแหล่งที่มาของเสียงจนพบเจ้าปากกว้างอึ่งอ่างตัวใหญ่สีเขียวอมเหลืองกำลังนั่งอยู่บนใบไม้เปียกมันร้องเสียงดังจนทองหยิบต้องเอามือปิดหูนี่เจ้าส่งเสียงดังอะไรนักทองหยิบถามด้วยน้ำเสียงขุ่นเจ้าปากกว้างหยุดร้องและหันมาตอบอย่างภูมิใจว่าข้าคืออึ่งอ่างผู้มีเสียงทรงพลังที่สุดในสวนนี้ทองหยิบหัวเราะลั่นเสียงแค่นี้น่ะหรือทรงพลัง เจ้าแค่ตัวเล็กจะมาสู้เสียงข้าได้ยังไง เจ้าปากกว้างยิ้มเจ้าเล่ห์ลองดูสิ แมวใหญ่แต่เสียงจะใหญ่เท่าปากข้าหรือเปล่า ทองหยิบและเจ้าปากกว้างตกลงท้าดวลกัน เจ้าปากกว้างเริ่มก่อน มันร้องอบเสียงดังสะเทือน ทองหยิบไม่ยอมแพ้ ร้องเมี้ยวแบบใส่พลังสุดชีวิต เสียงทั้งสองดังก้องจนเหล่าสัตว์ในสวนเริ่มโผล่ออกมาดู เหล่านกกระรอกและแมลงเล็กๆพากันมามุงดูการแข่งขันเสียงระหว่างแมวอ้วนและอึ่งอ่างบางตัวหัวเราะบางตัวก็เอาใจช่วยเจ้าปากกว้างใช้กลยุทธ์ร้องเสียงยาวและดังขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ทองหยิบพยายามเพิ่มพลังเสียงสุดชีวิตการแข่งขันดำเนินไปเรื่อยๆจนเสียงของทั้งสองดังจนเกือบทำให้ใบไม้ร่วงจากต้นไม้เจ้าปากกว้างเริ่มหอบเหนื่อยแต่ยังพยายามร้องให้ดังที่สุดส่วนทองหยิบเองก็เสียงแหบลงแต่มันยังคงไม่ยอมแพ้ ทันใดนั้นท้องฟ้ามืดครึ้มฝนเริ่มเทกระหน่ำอย่างหนักน้ำฝนไหลลงสู่พื้นดินจนกลายเป็นแอ่งน้ำใหญ่สัตว์ในสวนรีบวิ่งหาที่หลบฝนแต่ทองหยิบและเจ้าปากกว้างยังคงตั้งท่าท้าทายกันน้ำฝนเริ่มท่วมเจ้าปากกว้างรู้สึกตัวว่าพื้นดินที่มันยืนอยู่เริ่มถูกน้ำพัดมันพยายามกระโดดหนีน้ำแต่ดูท่าจะไม่รอดช่วยข้าด้วยน้ำกำลังพัดข้าไปมันร้องตะโกนด้วยความตกใจ ทองหยิบที่เห็นเพื่อนใหม่ตกอยู่ในอันตรายรีบวิ่งฝ่าฝนเข้าไปหามันแม้จะตัวเปียกปอนทองหยิบคาบเจ้าปากกว้างขึ้นมาด้วยปากแล้วพากระโดดขึ้นไปบนก้อนหินใหญ่ที่ปลอดภัยจากน้ำเมื่อฝนหยุดตกน้ำเริ่มลดลงสัตว์ในสวนกลับมาเจ้าปากกว้างยังคงอยู่บนก้อนหินขณะที่ทองหยิบนั่งอยู่ข้างๆตัวมันเปียกโชกแต่ยิ้มอย่างภูมิใจเจ้าปากกว้างพูดอย่างซาบซึ้งขอบคุณเจ้านะทองหยิบ ถ้าไม่มีเจ้าข้าคงถูกน้ำพัดไปแล้ว ทองหยิบยิ้มและพูดว่าไม่เป็นไรหรอก มิตรภาพสำคัญกว่าเรื่องแข่งเสียง เหล่าสัตว์ในสวนชื่นชมทองหยิบที่ไม่เพียงแต่มีเสียงดัง แต่ยังมีจิตใจที่ยิ่งใหญ่และกล้าหาญทุกตัวต่างปรบมือส่งเสียงให้กำลังใจ เจ้าปากกว้างยอมรับว่าข้าคิดผิดที่หมกมุ่นกับการแข่งขัน บางครั้งการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ทั้งสองหัวเราะอย่างมีความสุข ตั้งแต่นั้นมาทองหยิบและเจ้าปากกว้างกลายเป็นเพื่อนซีที่ไม่เคยพูดถึงการแข่งขันเสียงอีกเลย แต่กลับใช้เวลาร่วมกันอย่างสนุกสนาน ในวันแดดออกหลังฝน ทองหยิบและเจ้าปากกว้างยังคงเดินเล่นในสวน เสียงหัวเราะของทั้งสองดังก้องเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่แท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดและมิตรภาพมีค่ามากกว่าความขัดแย้งเล็กน้อย